สวัสดีวันจันทร์23กุมภาพันธ์นะคะหิมะยังตกอยู่เลยจากเหตุการณ์พายุหิมะเมื่อ2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีน้ำแข็งอยู่เต็มพื้นที่แล้วเมื่อวานนะคะเป็นวันที่เราสามารถมองเห็นถนนและสนามได้นะคะปรากฏว่าธรรมชาติรักเรามากปล่อยหิมะลงมาอีก1 ระลอกจ้า นี่ไงอย่างที่เห็นนี่เลยเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยตักหิมะจากถนนหน้าบ้านนั่นเองนะคะ